การกลับมาของเทพีแห่งทรราชติวรัตน์有太多断肠的结，回不去是你的身影，躲不过想念的思绪。那一面的你才是我最难割舍的样子，心头血牵连那一丝，让我魂动心不死。情愁的考验，拼尽全力无力回天。弹指间，我和你之间有太多不舍眷恋。我要守护那一切，还有心跳的感觉，我们至死不渝的爱恋。每个笑，每滴泪，每个吻，每句诗篇，都让我怀念。心中再次泛起心动的涟ได้เกิดสักสีเลือดมาก็ถึงจุดสูงสุดของชีวิตพี่น้องลุยสุขสวรรค์นรกภูมิปีติเศร้าหมองแสงสว่างมืดมิดระเบียบยุ่งเหยิงว่องไวเฉยชานิรันดร์แปรเปลี่ยนมีกรอบไร้ขอบเขตคงอยู่ทำลายล้างกลับสู่ร่างเฮ้ยเห็นในด้านในถึงเป็นคนเสียงเซินสีเลือดหายไปไหนแล้วข้ารู้สึกเหมือนเคยรู้จักผู้หญิงคนนี้เลย นี่มันจิตวิญญาณแห่งฟ้าดินนางกำลังทะลวงเพื่อเลื่อนขั้นนักเวทช่องว่างมิติขั้นกลาง ฮะเลื่อนขึ้นอีกขั้นเป็นนักเวทช่องว่างมิติขั้นสูง นายท่านกำลังเลื่อนขั้นนะเดี๋ยวเข้าเราต้องปรับลมปานนะนักเวทช่องว่างมิติขั้นปรมาจารย์ให้ตายสิไม่เคยเห็นใครเลื่อนขั้น3 ระดับรวดแบบนี้เลย ผู้ฝึกตนไม่ว่าใช้ทักษะไหนเลื่อนจากขั้นต้นถึงปรมาจารย์แม้จะไม่ถึง10 ปีก็ต้องมี3 ปี เจ้าต้นชูชูเหตุใดข้ารู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นฝันก็เปลี่ยนไป นายท่านทะลวงเลื่อนขั้นสัตว์เลี้ยงวิญญาณอย่างพวกเราดูดซับจิตวิญญาณจากช่องว่างก็เลยโตเร็วยังไงล่ะ ยาฮูต่อไปเวลานายท่านวิวาทข้าก็ช่วยได้มากขึ้นแล้ว พี่ว่านางเป็นใครกันแน่ ข้าจะรู้ได้อย่างไร แต่ที่แน่ๆนั้นต้องดูดซับเสือนเซินสีเลือดเข้าไปเสือนเซินสีเลือดแบ่งมานะ ไม่เอานะจะกลับบ้าน ก็กลับเลยสิกลับดีกว่า พี่สะพ้ยท่านฟื้นแล้ว ปรมาจารย์ปรมาจารย์เลย ลัว พวกเจ้าเป็นอะไร
ก่อนหน้านี้ข้าอยู่ในฝันอันยาวนานเหมือนถูกขังอยู่ที่ไหนสักที่เลย จากนั้นก็เริ่มเลื่อนขั้นอย่างประหลาดฮะเหตุใดเราถึงกลับมาเจอมู่เซียนอีก เขาให้เรามา ต้องทำแบบนี้ถึงช่วยท่านได้ เขาเหรอฮะอาจารย์ อาจารย์ สิทธิทำลายของรักของท่านจากไปโดยไม่ลาท่านอาจารย์โปรดลงโทษแล้วขอบคุณอาจารย์ที่ไม่เอาความ จริงสิอาจารย์ข้าหาต้นคะนึงพบแล้วซ่อมแซมกระดาษวาดภาพให้ท่านอ๋อท่าน เจ้าเข้าใจหรือยังว่าการเล่นกับเวลาเป็นเรื่องที่เสี่ยงอันตราย เจ้าดูดซับเสวียนเสริญสีเลือดแม้จะสามารถย้อนเวลาฟื้นคืนชีพได้ หรือแม้กระทั่งลบเลือนร่องรอยของชีวิต แต่ม่านกลาวากาศไม่เสถียรแต่ไปด้วยอันตราย เจ้าอาจติดอยู่ในห้วงเวลาวนอยู่ซ้ำๆและต้องสูญเสียมากกว่า ล เดิ บ ม เลือนร่องรอยของชีวิตโดยสิ้นเชิงข้าเปล่านี่ เฮ้พี่สาวที่ถูกใส่ไว้ในโลงเสวียนเซินฟื้นแล้ว ในท่านวันๆไปเตรียมอาหารค่ำก่อน ท่านดูแลญาติๆไปก่อนนะ ฮะยอดดวงใจรอข้าด้วย นางชื่อมู่หวนหวนทายาทรุ่นที่186แห่งตระกูลมู่ผู้ดูแลจวนมู่เซียนคนปัจจุบัน ข้ามู่อูโยทายาทรุ่นที่186แห่งตระกูลมู่ผู้ดูแลจวนมู่เซียนคนปัจจุบัน ให้เจ้าตายอย่างสาสมก็เป็นเมตตาของข้ามู่อุ๋ยโยถูกฆ่าลบเลือนออกไปโดยสมบูรณ์ ไม่มีนางอยู่ในการอวกาศ อาจารย์ข้าไม่ทราบ ตอนนั้นข้าโมโหเกินไปนางฆ่าจือเหยียนกับเป่ยเฉินแล้วก็หนานกง ไม่ว่าเจตนาหรือไม่ นี่เป็นการสังหารที่ฟ้าดินไม่อาจอภัย บางทีอาจเป็นเพราะเช่นนั้น เจ้าถึงได้รับโทษจากม่านกลาวอากาศ อย่างนี้นี่เอง โชคดีที่ข้าดึงสติของเจ้ากลับมาได้ทัน คราวหน้าอาจไม่โชคดีเช่นนี้ งั้นวิชาช่องว่างมิติของพี่ลั่วเลื่อนขึ้น3ระดับถือเป็นโชคดีในโชคร้าย ถูกต้อง เออ บทลงโทษของม่านกลาวอากาศกับผลของเสวียนเซินสีเลื่อนไม่ขัดแย้งกัน อาจารย์ ความเมตตานี้โปรดรับคำนับจากสิทธิ์ เดิมทีข้าวางแผน10 ปี ช่วยเจ้าเป็นนักเวทช่องว่างมิติขั้นปรมาจารย์ แต่ในเมื่อเจ้าทำมันได้สำเร็จ เช่นนั้น ก็ถึงเวลาไปรับการสืบทอดที่แท้จริงจากมารดาของเจ้า การสืบทอดที่แท้จริง นั่นเป็นเรื่องที่จักรพรรดิเท่าแห่งซีจิ้นแต่งขึ้นเพื่อหลอกพี่ลั่วนี่ ที่เขาพูดไม่ใช่คำโกหก กระดาษวาดภาพที่เจ้าต้องการซ่อม คนที่วาด คือมารดาของเจ้า นางเป็นมารดาของข้า หากจะเล่าความเป็นมาของเจ้า ต้องเริ่มเล่าจากสาเหตุที่มารดาของเจ้าก่อตั้งสมาพันธ์กุยชื่อ สมาพันธ์กุ๋ยชื่อที่ชั่วร้ายนั่น มารดาข้าก่อตั้งขึ้นมาเหรอ โลกมนุษย์ที่ดินแดนปี้ลั่วตั้งอยู่ ขาดจิตวิญญาณ ทรัพยากรมีจำกัด ผู้คนบูชาการต่อสู้ ห้ำหันกันอย่างอุกอาจ ผู้แข็งแกร่งทำอะไรตามใจ ผู้อ่อนแอถูกข่มเหงมนุษย์ผู้บรรลุธรรมเข้าสู่โลกวิญญาณ โลกวิญญาณทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ จิตวิญญาณเพิ่ม100 เท่า แต่เหนือจากโลกวิญญาณ คือโลกเทพเหล่าทวยเทพต่างทรงพลัง อมตะชั่วนิรันดร์มารดาของเจ้า ก็มาจากที่นั่น เทพธิดาเหยียนหัวควบคุมพลังแห่งช่องว่างมิติเป็นหนึ่งในเทพหลักของโลกเทพ แต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด นางถึงตกลงมาจากโลกเทพ นี่เจ้าทางหลังตาหน่อยเจ้าพูดเรื่องของว่าใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเรื่องข้าวไม่หานโอ้ยอยู่เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้ยเก่งมากเลยทำได้ยังไงเนี่ย มากเลยนะโอ้โหสุดยอดเลยดูสิ เว็บแรกที่มาถึง นางสงสัยและสับสนต่อแผ่นดินปี้ลู่ไม่เข้าใจในหลายเรื่อง ต่อมา นางรับลูกศิษย์2 คน คือข้าและหานเหยียน ต่อมาก็ก่อตั้งกุยชื่อขึ้น เป็นสมาพันธ์ข่าวกรองที่มีเครือข่ายข้อมูลทรงพลัง ภารกิจของพวกเราคือช่วยอาจารย์ตามหาทารกที่กลับชาติมาเกิด ว่ากันว่าเด็กคนนั้นจะนำหายนะมาสู่โลก นางเพิ่มพลังวิญญาณและวิชากถาอันทรงพลัง แต่เพื่อความสมดุล ก็ลงคำสาปต้องห้ามให้กับพวกเรา ทุกสรรพสิ่ง คือจิตวิญญาณเดียว ความสมดุลแห่งชีวิต ทางสายกลางเป็นที่ 1 บุญเกิดจากโทษ โทษเกิดจากบุญ
ข้าและสิทธิ์แห่งกุยชื่อช่วยชีวิตนี้จะไม่พรากชีวิตมนุษย์ ผู้ใดสังหาร ผู้นั้นปลิดชีพตัวเองในบัดดล น้องรับคำสั่งหัวหน้า สืบหาข่าวคราวมาเกือบ100 ปี แต่เบาะแสเกี่ยวกับทารกผู้นั้นยังคงมีเพียงปลักปลาย ก่อนหน้าที่อาจารย์จะหมดหวังลง มีแนวร่วมส่งข้อมูลชิ้นหนึ่งมาให้ และเพราะข้อมูลชิ้นนั้น ที่เปลี่ยนท่านอาจารย์ไปอย่างสิ้นเชิง ข้าเคยคิดว่าการฆ่าทารกผู้นั้นคือทางออกเดียว แต่ว่าข้อมูลบนศิลานี้ได้บอกว่ายังมีวิธีที่ดีกว่า ข้ายินดีเดินตามรอยคนรุ่นก่อน รวบรวมพลังช่องว่างมิติของทั้งโลก สร้างช่องว่างมิติขึ้นใหม่ท่ามกลางทะเลแห่งดวงดาว และเขียนกฎฟ้าดินขึ้นอีกครั้ง ช่องว่างมิติใหม่ เขียนกฎฟ้าดินขึ้นอีกครั้ง แม้เราจะไม่เข้าใจคำพูดอาจารย์ แต่เรารู้ว่านางต้องการเส้นสายเพิ่มขึ้น และฝึกฝนนักเวทช่องว่างมิติ โอหยางหมิง เยียนเสีย และคนอีกมากมาย เป็นแนวร่วมพันธมิตรที่พัฒนาขึ้น หลังจากที่โลกวิญญาณจับสังเกตแผนนี้ พวกเขาก็ส่งกองทัพเข้ามาขัดขวางนั่นเป็นสงครามที่เกินกำลัง เหล่านักเวทแทบถูกสังหารเกลี้ยงสมพันธ์กุยชื่อก็ประสบเหตุสาหัสเช่นกัน ตอนนั้นอาจารย์ได้ตั้งครรภ์แล้ว นางรู้ว่าเราจะต้องแพ้แน่ จึงได้ใช้พลังเทพคลอดลูกที่อยู่ในท้องออกมากลางสนามรบ นางหวังว่าหลังจากเด็กคนนี้เติบโต จะสืบทอดพลังเทพช่องว่างมิติ แหวนมังกรคือสมบัติสืบทอดที่อาจารย์ทิ้งให้ลูก นอกจากนี้อาจารย์ยังฝากฝังลูกให้คนที่ไว้ใจที่สุด บนสนามรบมีดาบไร้ปราณี ดังนั้นข้าจะมอบจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ให้เจ้า ขอให้เจ้าทำภารกิจให้สำเร็จรักษาคำมั่นสัญญา ข้าปฏิเสธได้หรือไม่ ข้าอยากสู้กับอาจารย์จนถึงที่สุด แม้จะต้องจากไปไม่หวนกลับ แม้ร่างกายจะแหลกเหลว ข้าถึงวาระเคราะห์กรรมนี้ เจ้าจะตายไม่ได้ เจ้าต้องมีชีวิตอยู่ ปกป้องลูกสาวข้าให้เติบโต และรับสืบทอดจากข้า สารต่อการใหญ่ที่ยังไม่สำเร็จ สิทธิ์น้อมรับคำสั่งอาจารย์ ข้าจะทุ่มเทให้ดีที่สุด มุ่งมั่นไม่ไหวติง วินเจ้าทำอะไร ขอโทษอาจารย์ ที่สิทธิ์คืนคำ ลูกสาวท่านยังมีอายุส่วนข้ายอมร่วมเป็นร่วมตายกับอาจารย์ อาจารย์ระวัง อาจารย์ เจ้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ปกป้องลูกสาวข้าให้เติบโต และรับสืบทอดจากข้า ไม่ สารต่อการใหญ่ที่ยังไม่สำเร็จ สงครามเป็นไปอย่างที่อาจารย์คาดไว้พ่ายแพ้อย่างราบคาบนางถูกพาตัวกลับไปยังโลกเทพเป็นตายไม่อาจรู้ ส่วนตอนที่ข้าตามหาลูกศิษย์ของอาจารย์ อาเยี่ยมเจ้ากำลังทำอะไร อาจารย์ทิ้งเราไปไม่ได้ ข้าก็ทิ้งนางไปไม่ได้ เหตุใดเจ้าอุ้มลูกของอาจารย์ เลิกแซงได้แล้ว เราไม่มีกำลังเอาชนะโลกเทพเพื่อช่วยอาจารย์ ทางเดียวที่เราทำได้คือใช้ประโยชน์จากเด็ก ขอแค่หาเสียงเส้นเลือดพบ กระตุ้นพลังที่อยู่ในร่างกายเด็กคนนี้ผนวกด้วยสายเลือดทมินก็ย้อนเวลากลับไปทำให้อาจารย์กลับมาได้แล้ว ส่งเด็กมาให้ข้า ปากอย่างใจอย่าง
เจ้าทนอยู่กับลูกของนางที่เกิดกับชายอื่นปกป้องเขาเลี้ยงดูเขาได้อย่างนั้นเหรอ ข้าสาบานต่ออาจารย์ไว้แล้ว อีข้าไม่สน เด็กคนนี้สมควรตาย นางไม่สามารถแทนที่อาจารย์ได้ ไม่มีใครมาแทนผู้หญิงที่ข้ารักได้อ้าฮะท้ายที่สุดก็เป็นไปตามปรารถนาของอาจารย์ ข้าชิงเด็กกลับมาได้ ข้าใช้แหวนมังกรร่ายวิชาแยกจิตสลายวิญญาณ3 จิต 5 วิญญาณส่งนางไปโลกอันไกลลิบส่วนร่างกายข้าใช้วิชาถ่ายโอนย้ายเงาเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอก เชื่อมกับดวงวิญญาณสุดท้ายส่งนางเข้าไปอยู่จวนในพลซูด้วยความช่วยเหลือจากสนมตระกูลซูการแปลงโฉมเปลี่ยนหน้าใหม่เช่นนี้ถึงรอดพ้นจากการตามล่าครั้งใหญ่ และเพราะร่างกายเหลือดวงวิญญาณเดียวจึงดูอ่อนแอไม่เอาไหนไร้พลังวิญญาณตั้งแต่เล็กเด็กคนนั้นก็คือ ข้าเหรอ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับจักรพรรดิเขากับหานเยี่ยร่วมมือกันได้อย่างไร ต ล่ะ อนนั้นเขาแยกตัวอยู่อย่างสันโดษเพื่อดูแลซูลั่วอย่างลับๆแต่หานเหยียนควบคุมสมภารกุยชื่อแต่งตั้งตัวเองเป็นหัวหน้าบรรดาพวกพ้องในอดีตก็มีคนอยากให้อาจารย์กลับมาอย่างเช่นโอหยางหมิงพวกเขาจึงจัดตั้งพันธมิตรเพื่อค้นหาที่อยู่เด็กคนนั้นการเปิดใช้ค่ายกลาวากาศสีเลือดต้องใช้องค์ประกอบ2 อย่าง1คือเสวียนเซินสีเลือด2คือสายเลือดทมินตอนเด็กเจ้าเคยถูกวางยามีคนเอาสายเลือดทมินป้อนสู่ตัวเจ้าเพื่อใช้พิษสู้กับพิษ ข้า สมาพันธ์กุยชื่อต้องตาเจ้าจึงเลี้ยงดูสายเลือดในตัวเจ้าอย่างลับ ไม่น่าเจ้าเคยบอกว่าโชคชะตาของข้ากับโซลั่วผูกเข้าไว้ด้วยกัน แต่ว่า เหตุใดต้องเปิดช่องว่างมิติใหม่ เพื่อเขียนกฎแห่งฟ้าดินอีก ทารกที่กลับชาติมาเกิดจะนำหายนะอะไรมา ๆเรื่องพวกนี้อาจารย์ไม่เคยบอกไว้สูลู่เจ้าไปหมู่บ้านไปเจอเดี๋ยวนี้ ที่นั่นมีดินแดนลับซ่อนมรดกที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้เจ้ามานานตอบคำตอบแก่เจ้า นี่คือเบาะแสของแดนลับที่เหลือต้องพึ่งตัวเจ้า พี่สะพ้ยข้าคุมกันท่านเอง ไปด้วยข้าไปด้วย เดี๋ยวก่อน มีอีกอย่างที่พูดไม่ชัด ที่ท่านอธิบายมา มารดาของข้าคือเทพธิดา ผู้มีปณิธานใหญ่หลวง เหตุได้จู่ๆเหตุได้จู่ๆถึงตั้งครรภ์ล่ะท่านไม่ได้เล่าเรื่องทั้งหมดใช่ไหม นั่นสินั่นสิท่านเทพธิดารักกับใครท่านได้แต่งงานกับใคร แล้วมีลูกกับผู้ใดกัน พี่ลวกของข้าไม่คู่ควรกับการมีพ่อเหรอแหมคงจะไม่ใช่ ไม่ใช่ข้าไม่รู้จักผู้นั้น ไม่คุ้นเคย ไม่ทราบแน่ชัด หากเจ้าอยากรู้ก็ไปหาคำตอบที่วิหารแห่งมรดกในแดนลับ ปรมาจารย์ ข้าไปส่งท่านดีไหม รบกวนองค์ชายจิ้นอ๋องด้วย เชิญ 花落颤动了谁的心弦，有一片怀念谁的念，谁的手揽在我的腰间，回不去谁的侧脸，红尘转几圈已过万年，海誓山盟那画面我却还眷恋，只是都磨灭在沧海桑田，轮回中谁能不变？也许前世我们爱得太轰烈，要怪就怪我们太倔强坚决，连天都不愿让我们再次重演。也许前世我们的爱太惨烈，我对你太多渴求，太多亏欠，这一世你才会选择忘了一切。请想起曾爱过的